สวัสดีครับอาร์มนะครับจากช่อง ARM 3D CAD Creator นะครับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาฝึกการใช้ตัว SolidWorks Simulation ครับโดยเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของงานของเรากันเลยนะครับ ในส่วนของงานที่เราออกแบบเอาไว้นะครับก็เราทำการออกแบบในส่วนของตัวแท้งตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราในส่วนของตัวแท้งไซซิ่งก็อยู่ที่ประมาณนะครับกว้าง 2,000 ยาว 3,000 แล้วก็สูงนะครับ 1,500 นะครับโดยที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการใส่น้ำเข้าไปนะครับซึ่งในส่วนของการใส่น้ำนะครับ ก็เราจะแอ s ูนะครับสมมติว่าตัวน้ำเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณที่เราสร้างข้อดีตัวนี้เอาไว้นะครับโดยที่เวลาที่เราสร้างโมเดลเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาต่อในส่วนของการวิเคราะห์ Simulation ครับซึ่งเราก็จะได้ค่าในส่วนของการวิเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว displacement เนี่ยครับก็คือ ที่งานนะครับมันมีการเสียรูปออกไปจากตำแหน่งเดิมนะครับระยะเท่าไรในส่วนของสเตรทนะครับความแข็งแรงของงานโครงสร้างนะครับก็สามารถทำการลิสต์ออกมาดูได้แบบนี้รวมไปถึงในส่วนของผนังด้านในนะครับที่เป็นผนังเหล็กที่เราปะเข้าไปด้านในก็สามารถทำการลิสต์ออกมาดูแยกส่วนได้แบบนี้เราก็จะทราบว่าในส่วนของงานโครงสร้างนะครับรับแรงได้หรือเปล่าครับรวมไปถึงในส่วนของตัวชีทเมทัลที่เราสร้างเป็นตัวผนังด้านในนะครับสามารถที่จะรับแรงได้หรือเปล่าครับโอเคนะครับวิธีการใช้งานนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวโมเดลก่อนนะครับโมเดลที่เราสร้างเนี่ยก็ใช้เดี๋ยวผมไล่ดูในแต่ละขั้นตอนนะครับก็สร้างในส่วนของตัว 3D Sketch ขึ้นมาก่อนนะครับทั่วไปเลยแบบนี้นะครับก็กำหนดไซซิ่งรูปแบบของงานดีไซน์เราจะใส่เหล็กไปที่ตำแหน่งไหนบ้างขอใช้ในส่วนตัว 3D Sketch นะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นก็มาใส่เหล็กเนาะก็ใช้ตัว SolidWorks Element นี่แหละครับใส่เหล็กเข้าไปโดยในการออกแบบของผมนะครับก็จะใช้เหล็กที่เป็นตัวเหล็กกล่องครับสแควร์ทิวนี่แหละไซซิ่งก็อยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครับหลังจากนั้นก็สร้างผนังบางนะครับก็เชื่อมไปหลังจากนั้นก็สร้างเพลนขึ้นมา1เพลนนะครับซึ่งเป็นเพลนที่ใช้ในการกำหนดระดับความสูงของน้ำครับก็ผมสมมตินะครับว่าความสูงของน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับเราก็สร้างเพลนออฟเซตจากผิวด้านบนลงมาด้านล่างนะครับอยู่ที่ประมาณ100มิลหลังจากนั้นก็ทำการสร้างพอยต์ขึ้นมา1พอยต์ครับก็เพื่อนๆสามารถเลือกใช้คำสั่งที่เป็นตัวนะครับกลุ่ม reference geometry ตัวนี้แล้วก็เลือกคำสั่ง point ครับเดี๋ยวผมลองที่ดิบตัวคำสั่ง point ให้ดู point ก็คือเราทำการเลือกจุด origin นะครับเลือกจุด origin ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็เลือก plane ตัวนี้มันก็จะเป็นการโปรเจกต์ตำแหน่งของ point ตำแหน่งของจุด origin เนี่ยครับโปรเจกต์ขึ้นมาให้เกิด point บน plane แบบนี้ให้เราครับก็จะเกิด point อย่างนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเราก็จะใช้ point ตัวนี้ไปสร้าง coordinate system ขึ้นมาตัวนะครับซึ่ง coordinate system นะครับก็จะเป็นคำสั่งที่อยู่ในตัว feature แล้วก็ reference geometry ตรงนี้แหละก็ coordinate system นะครับคลิกคำสั่งมาก็ได้หน้าต่างนี้นะครับก็ให้เราเลือก point นะครับที่เราสร้างไว้ก่อนอันนี้เข้าไปครับหลังจากนั้นก็มา control ในแกน
แกน y เดี๋ยวแป๊บนึงครับเข้าไปตั้งค่า option แป๊บผมหาโอเคที่คำสั่ง coordinate system นะครับก็เลือกเป็น point เสร็จแล้วก็มาคลิก control แกน y นะครับให้แกน y นะครับที่เป็นลูกศรสีเขียวพุ่งลงด้านล่างนะครับซึ่งเป็นทิศทางที่แรงดันน้ำนะครับมันจะกดตัววัตถุลงมานั่นเองนะครับให้แกน y พุ่งลงด้านล่างแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกโอเคได้เลยก็จะได้ coordinate system ขึ้นมา1ตัวแบบนี้โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวโมเดลนะครับเมื่อเราทำการสร้างโมเดลเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการวิเคราะห์กันต่อได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่แถบ Simulation ตัวนี้ถ้าท่านใดยังไม่มีแถบนี้โผล่ขึ้นมานะครับสามารถเข้าไปที่ Server Add-in แล้วก็ติ๊ก Option Simulation ตัวนี้ได้ก็จะปรากฏตัวแถบนี้ขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปที่ Active Simulation นะครับแถบ Simulation แล้วก็เลือกคำสั่ง New Study เลือกการวิเคราะห์แบบ Static นะครับเสร็จแล้วก็คลิกโอเคได้เลยผมตั้งชื่อ Random ไปเลยนะครับเป็น Static 2เดี๋ยวให้โปรแกรมเขา generate สักครู่นะครับโอเคส่วนแรกนะครับที่เราจะเข้าไปจัดการนะครับก็คือลักษณะงานของเรานะครับในส่วนของตัว Element เนี่ยนะครับมันจะมี Element อยู่2ชนิดด้วยกันนะครับก็คือ Element ที่เป็นงานโครงสร้างที่เป็นแบบบีมนะครับที่เป็นท่อนสีเหลืองสีเขียวตัวนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผนังนะครับซึ่งมันเป็นผนังที่มีขนาดใหญ่แต่ว่ามีความบางเนาะตัวนี้เราจะทำการวิเคราะห์เป็นแบบเชลนะครับเป็นแบบเชลแทนนะครับจะทำให้เราวิเคราะห์ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการในส่วนของ point ที่เป็นสีม่วงๆตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งถ้าเรามีการสร้างโครงสร้างด้วยตัว Server Element นะครับเวลาที่เราเอามาใช้งานกับตัว Simulation นะครับมันจะมีการเหมือนกับว่าจัดการการต่อชนของเหล็กแต่ละท่อนให้เราครับแทบจะไม่ต้องเข้าไปแก้ไขเลยนะครับสังเกตดูว่าการต่อชนของโครงสร้างแต่ละจุดเนี่ยนะครับก็จะมี point สีม่วงๆกำกับให้เราถ้าเราดูสำรวจดูนะครับก็คือมันจะครบถ้วนเลยนะครับการต่อชนแต่ละจุดเนี่ยแต่ถ้าท่านใดบอกว่าอยากจะลองเข้าไปแก้ไขดูนะครับเราสามารถเข้าไปที่ตัว Joint Group ตัวนี้ได้นะครับให้เพื่อนๆคลิกขวาแล้วเลือก Editนะครับในส่วนตัว Joint Group ตัวนี้เราสามารถที่จะคลิกขวาที่ Joint แต่ละ Joint ดูได้นะครับมันจะเป็นการควบคุมการต่อชนระหว่างบีมแต่ละท่อนจอยนี้ก็คือจะเป็นการต่อชนระหว่าง4จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ3ท่อนด้วยกันครับซึ่งในการต่อชนนะครับงานเหล็กของเรามันจะต้องต่อชนกันให้หมดนะครับทุกๆโปรไฟล์นะครับทุกๆหน้าตัดซึ่งตัวนี้นะครับโอเคแล้วนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราทำการสร้างจากตัว Server Element นะครับการจัดการในส่วนของจอยการต่อกันพวกนี้นะครับมันก็จะสมบูรณ์ครับไม่ต้องมาทำการจัดการอีกรอบเสร็จแล้วตัวนี้ก็โอเคไปเลยไปนะครับเมื่อเราทำการจัดการในส่วนการต่อชนของโครงสร้างเหล็กเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับถ้ามีจอยสมบูรณ์แล้วก็หมายความว่าไอตัวเหล็กนะครับเป็นท่อนเนี่ยครับก็จะเป็นการถูกต่อเชื่อมกันนะครับก็เหมือนกับงานจริงนั่นแหละนะครับก็คือเอาเหล็กแต่ละท่อนมาเชื่อมต่อกันโอเคต่อไปมาดูในส่วนของแผ่นชีตตัวนี้บ้างนะครับซึ่งเราบอกว่าเราจะทำการวิเคราะห์แบบตัวเชลเนาะเป็นชิ้นงานผนังบางครับซึ่งถามว่าถ้าวิเคราะห์แบบ
solid body ได้ไหมนะครับจริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำการกำหนดขนาด sizing ของตัว mate element นะครับ sizing ของตัว mate เนี่ยเล็กมากๆมันถึงจะทำการตี mate กับชิ้นงานผนังบางแบบนี้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เราแอสซูมว่าผนังของเรานะครับเราจะออกแบบอยู่ที่ประมาณ 4.5 มิลนะครับเราจะต้องทำการตีเมตรตัวนี้ครับก็คือให้ไซส์ประมาณ 4.5 นะครับแต่ว่าพื้นที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันก็จะมีเมตรที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับมันจะทำให้จำนวนเมตรนะครับจำนวนอิเลเมนต์นะครับมันมากเวลาในการคำนวณมันก็จะมากไปอีกนะครับก็เลยถ้างานของเรานะครับเป็นลักษณะตัวแผ่นเชลบางๆแบบนี้นะครับเขาจะทำการคำนวณด้วยเชลอิเลเมนต์แทนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกำหนดนะครับให้ผิวข้างในตัวนี้นะครับมันเป็นการคำนวณแบบเชลอิเลเมนต์ก็ให้เพื่อนๆไปที่ดรอปดาวน์ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าแทงเนี่ยนะครับชิ้นงานตัวอื่นที่เป็นบีมนะครับก็เราทำการจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีแค่ชิ้นงานชิ้นเดียวตัวนี้นะครับที่เป็นโซลิดอยู่เพื่อนๆสามารถที่จะทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกในส่วนของตัว define shell define shell ตัวนี้เพื่อที่จะทำการกำหนดนะครับว่าให้ไอตัวผนังบางตัวนี้นะครับมันมีความหนาเท่าไหร่นะครับวิธีการนะครับก็ไทป์ให้เราเลือกเป็นตินนะครับเสร็จแล้วก็เลือกผิวของตัวผนังนะครับทั้ง5ด้านนะครับ1 2 3 4แล้วก็5แบบนี้นะครับแล้วเราก็กำหนดลงไปนะครับว่าให้ผนังตัวนี้มันหนาเท่าไหร่นะครับที่ระยะตรงนี้นะครับก็ผมออกแบบเอาไว้นะครับอยู่ที่ 4.5 มิลนะครับส่วนการ offset นะครับการ offset ของตัวผนังตัวนี้นะครับเราสามารถที่ทำการเลือกได้ว่าเราจะทำการสร้างผนังนะครับให้มันหนาไปฝั่งไหนนะครับก็ตรง option offset ตรงนี้เราสามารถที่จะทำการเลือกได้นะครับอันนี้ผมเลือกเป็น option ที่ offset ออกมาด้านนอกแล้วกันครับแบบนี้เสร็จแล้วก็โอเคได้เลยตอนนี้นะครับในส่วนของชิ้นงานตัวนี้ในงาน simulation นะครับมันจะมองเป็นแค่ surface เป็นแค่ผิว surface อย่างเดียวนะครับมันจะไม่มีความหนาแล้วครับโอเคตอนนี้นะครับเราได้ในส่วนของตัวการกำหนด element นะครับของ beam แล้วก็ตัว shell เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมปิดหน้าต่างย่อเข้าไปหลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูในส่วนของตัว connection บ้าง contact ครับซึ่งตัวนี้ในส่วนตัว global เนี่ยแน่นอนมันจะทำการกำหนดเป็นแบบบอลอยู่แล้วนะครับชิ้นงานต่อเชื่อมกันนะครับแต่ว่าชิ้นงานนะครับ element ที่มันต่างกันนะครับ element ที่เป็น beam กับ element ที่เป็น shell เนี่ยนะครับโปรแกรมก็จะไม่ทราบว่าชิ้นงาน2ชิ้นนี้นะครับมันต่อชนกันอยู่อย่างไรนะครับถ้าเรามองภาพตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นแค่ชิ้นงานที่มีโครงสร้างเอามาวางไว้แล้วก็ชิ้นงานที่เป็นตัวแทงด้านในตัวนี้ครับก็คือเอามาวางไว้นะครับยังไม่ได้ติดกันนะครับแต่งานจริงของเรานะก็คือไอตัวผนังบางตัวนี้กับโครงสร้างครับมันจะถูกเชื่อมติดกันเนาะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการกำหนด connection เพิ่มเติมครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ตัว connection ตัวนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น local interaction ตัวนี้หลังจากนั้น option ตรงนี้ผมเลือกเป็น bond นะครับหลังจากนั้นผมจะเลือกทำการกำหนดทีละฝั่งแล้วกันนะครับก็เริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ bond ก็คือให้ชิ้นงาน2ส่วนนะครับเชื่อมติดกันนะครับก็คือส่วนแรกก็ผมจะเลือกเป็นบีมนะครับเลือกเป็นบีมก่อนนะครับก็คือบีมฝั่งนี้นะครับงานจริงก็คือไอชีทตัวนี้นะครับกับบีมฝั่งนี้มันก็จะเชื่อมติดกันเนาะก็ให้เราเลือกบีมตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ส่วน
ผิวของผนังตอนนี้นะครับผนังด้านนอกตัวนี้นะครับในงาน Simulation มันจะมองไม่เจอแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นผนังของตัว Solid นะครับแต่ว่าผนังที่เราจะใช้ได้นะครับเป็นผนังที่เป็นผนังด้านในเท่านั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการ Convert เป็น Shell Element นั่นแหละนะครับตัวนี้โปรแกรมก็จะมองเห็นแค่ผนังด้านในตัวนี้อย่างเดียวนะครับเวลาที่เรามาเลือกใช้ผิวของตัว Shell นะครับก็จะต้องเลือกเป็นผนังด้านในตัวนี้โอเคนะครับเป็นบอลนะครับแล้วก็เลือกเป็นบีมข้างนอกโอเคเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดเอาไว้ผมก็โอเคไปนะครับมันก็จะเป็นการกำหนดคอนแทคกลุ่มบีมด้านหน้านะครับอีกฝั่งหนึ่งผมกลับมาที่ด้านหลังตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับบีมก็ให้เราเลือกเป็นบีมฝั่งครับส่วน Surface ก็เลือกเป็นผิวของเชลซึ่งเป็นผนังด้านในตรงนี้ครับเสร็จแล้วก็โอเคกลับเข้าไปผนังฝั่งด้านนี้กับด้านนี้นะครับก็เลือกบีมผิวเชลก็ผิวด้านในโอเคฝั่งนี้ก็เป็นบีมเลือกบีมนะครับผิวก็เป็นผิว Surface ตัวเชลซึ่งเป็นผิวด้านในก็โอเคแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นผนังพื้นด้านล่างก็เลือกบีมถ้าบีมหลายท่อนนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเลือกนิดผิวก็เป็นผิวด้านในตัวนี้หมดแล้วนะครับก็เตรียมหมดออกแล้วก็โอเคไปได้เลยการเลือกเชลไปผิดนะครับโอเคตัวนี้ก็จะเป็นการจัดการนะครับว่าให้ผนังกับตัวโครงสร้างด้านนอกตัวนี้ครับสมมุติว่ามันจะต้องเชื่อมติดกันนะครับซึ่งงานจริงก็เชื่อมจุดนี้แหละนะครับแต่ละจุดระหว่างแผ่นเหล็กกับตัวงานโครงสร้างนะครับโอเคใส่คอนแทคเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปมาดูจุดจับยึดนะครับจุดจับยึดที่ตัวฟิกเจอร์เนาะคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น Fit Geometry จุดจับยึดนะครับก็จะเป็น point นะครับ point ของบีมด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับก็ในการเลือกก็ให้มาติ๊กที่เป็นตัวจอยตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลือกไล่เลือกเลยครับเราแอดซูมว่าเป็นจอยที่ยึดนะครับตัวพื้นด้านล่างเอาไว้เองเดี๋ยวพอเราเลือกเสร็จแล้วก็จะมีซิมโบลเนาะสีเขียวโผล่ขึ้นมาโอเคไซซิ่งของซิมโบลนะครับมันเล็กไปผมกำลังมันใหญ่ขึ้นมาโอเคแล้วก็โอเคไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดจับยึดแล้วนะครับก็คือด้านล่างทั้งหมดใส่จุดจับยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปมาดูในส่วนของตัวโหลดนะครับโหลดตัวแรกนะครับสำหรับชิ้นงานที่เป็นโครงสร้างงานขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับน้ำหนักของตัวมันเองก็
ค่อนข้างจะมีผลต่อความแข็งแรงด้วยนะครับผมใส่ตัว gravity เข้าไปด้วยนะครับที่ external load ตัวนี้นะครับคลิกขวาเลือกเป็น gravity ก่อนนะครับใส่ gravity ทิศทางให้เราเลือกเป็น top plane นะครับเป็นเพลนอ้างอิงนะครับลูกศรก็พุ่งลงด้านล่างนะครับในแนวแกนลบ y นะครับถูกต้องครับค่าก็จะเป็น 9.8 เสร็จแล้วก็โอเคไปนะครับโหลดตัวแรกเราใส่ไปเรียบร้อยนะครับต่อไปมาใส่โหลดตัวที่2นะครับก็คือโหลดที่เกิดจากน้ำนะครับน้ำที่มีระดับอยู่ที่เนี่ยตำแหน่ง coordinate system ตัวนี้แหละครับก็ใส่ด้วยตัว pressure นะครับก็คลิกขวาที่ external load เลือก pressure สำหรับ pressure นะครับก็ให้เราเลือกผิวที่ pressure มันกระทำก่อนนะครับก็คือผิว1 2 3 4แล้วก็5ครับก็คือ5ผิวนะครับเป็นน้ำที่กระทำกับผิวนะครับแล้วก็ในส่วนของหน่วยตัวนี้นะครับให้เราเลือกเป็นพาสคาลนะครับนิวตันต่อตารางเมตรแล้วก็ค่าตรงนี้นะครับให้เราใส่เท่ากับ1นะครับเป็นพาสคาลนะครับแต่ว่านะครับความดันที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็นความดันของน้ำซึ่งน้ำยิ่งสูงนะครับเพรสเชอร์ด้านล่างตัวนี้นะครับมันจะยิ่งมากครับแล้วก็เพรสเชอร์มันก็จะไล่จากมากนะครับขึ้นไปเป็นเพรสเชอร์ที่น้อยตามความสูงของตัวน้ำนะครับดังนั้นการใส่ตัวความดันนะครับที่เกิดจากแรงกดของน้ำเนี่ยก็จะต้องมาใส่ที่เป็นตัวนอนยูนิฟอร์มตัวนี้ครับเสร็จแล้วให้เราเลือก coordinate ครับก็จะเป็น coordinate ที่เราสร้างเอาไว้ตัวนี้นะครับกำหนดการใส่pressure นะครับแบบออปชันตัวที่1เนาะ Cartesian แล้วเราปรับออปชันตัวหน่วยตัวนี้ให้เป็นเมตรนะครับซึ่ง pressure ที่เราจะใส่นะครับมันจะเป็นlow GH นะครับก็จะเป็นความหนาแน่นคูณด้วย gravity แล้วก็ความสูงของระดับน้ำนั่นเองนะครับซึ่งในสมการเนี่ยนะครับหน่วยมันจะเป็นเมตรหมดเลยนะครับเราต้องเมคชัวร์ว่าออปชันตรงนี้นะครับก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเมตรด้วยนะครับเสร็จแล้วการใส่แรงนะครับก็ให้เพื่อนๆมาใส่ที่ตัว edit equation ตรงนี้ครับก็ใส่เป็น low GH ไปเลยนะครับความหนาแน่นของตัวของเหลวนะครับน้ำก็คือ 1,000 คูณด้วย G ก็ 9.81 แล้วก็คูณด้วยความสูงของระดับน้ำนะครับก็เนี่ยครับแกน y เนาะก็จะเป็นแกน y ก็คือจุดเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับแล้วก็พุ่งลงมาในแนวแกน y นะครับแล้วก็ใส่เป็นนะครับ h ก็คือตามทิศทางแนวแกน y ได้เลยครับโอเคเนาะ ρ g h ครับเสร็จแล้วก็โอเคนะครับถ้าเราดูจากสัญลักษณ์นะครับของเพรสเชอร์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสังเกตดูว่าด้านล่างนะครับเพรสเชอร์มันจะมีถ้าดูจากหัวลูกศรนะครับเพรสเชอร์มันจะมากแต่เมื่อระดับน้ำยิ่งสูงนะครับที่ด้านบนเนี่ยเพรสเชอร์มันก็จะลดลงนะครับโอเคส่วนนี้นะครับเป็น1หน่วยพาสคาลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความดันเท่าไหร่ก็คือขึ้นอยู่กับตัวนี้โอเคนะครับเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเพรสเชอร์แบบไฮโดรสแตติกนะครับเสร็จแล้วก็โอเคไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวโหลดเนาะนะครับในตัวโหลดเสร็จแล้วก็มาตีเมทกันบ้างก็คลิกขวาเลือก create mate parameter นะครับผมเลือกเป็น curvature base mate ละกันก็ sizing mate ก็เดี๋ยวเอาเป็น default นะครับจากที่โปรแกรมก็ random ให้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิก run นะครับหลังจากที่เมทเสร็จแล้วก็ทำการรันผลต่อได้เลยนะครับก็
ก็โอเคไปโอเคแล้วก็รอนะครับตัวนี้ก็ทำการตีเมจอยู่โอเคเมื่อกี้ลืมบอกนะครับก่อนที่เราจะรันผลนะครับถ้าเพื่อนๆบางทีอาจจะใช้ default ในการตั้งค่านะครับเราสามารถที่จะเข้าไปทำการตั้งค่าก่อนนะครับในส่วนของตัว simulation option ตัวนี้นะครับก็หลักๆที่เราควรจะไปทำการตั้งค่านะก็คือตัว default option นี่แหละในส่วนของตัวสมมติตัวนี้นะครับเรารันที่ static เนาะพล็อตแรกจะให้เป็นอะไรนะครับพล็อตที่2ให้เป็นอะไรนะครับพล็อตที่3ให้เป็นอะไรเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้ผมตั้งเอาไว้นะครับพล็อตแรกก็จะเป็นresult ที่เป็น straight นะครับอันที่2ก็จะเป็น discrement นะครับอันที่3ก็จะเป็นตัว floating โทษทีครับอันที่3ก็จะเป็นตัว safety factor นะครับควรจะไปตั้งเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว chart option นะครับ chart option ตรงนี้นะครับก็ถ้าเราอยากจะอ่านผลได้ง่ายขึ้นนะครับก็ตรง number format ตัวนี้ให้เพื่อนๆเลือกเป็น floating นะครับเป็นตัวเลขที่ไม่มีตัวเลขยกกำลังนะครับเวลาเราอ่านก็จะอ่านเป็นจำนวนเต็มเลยก็จะมองได้ง่ายขึ้นครับก็จะน่าจะมีอยู่2ส่วนตัวนี้ครับที่เราควรจะเข้ามาตั้งก่อนโอเคนะครับพอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับรายออกมาก็จะมีสเตรทนะครับเดี๋ยวเราไปดูสเตทของตัวชิ้นงานก่อนแล้วกันสเตรทนะครับเดี๋ยวเราคลิกขวาเลือก Description สำหรับงานที่เรามีการวิเคราะห์มี element ที่เป็น beam แล้วก็ solid หรือว่า shell รวมกันเนี่ยครับในส่วนของresult ที่เป็น straight นะครับมันจะทำการ plot ออกมาได้ทีละอย่างนะครับจะเลือกได้แค่จะเป็น solid หรือว่า shell นะครับหรือว่าจะเป็น beam นะครับเพราะว่าสมการในการคำนวณมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันก็เลยไม่สามารถแสดงผลรวมกันได้นะครับก็อาจจะต้องแยกนะครับ result นี้ก็จะเป็นตัว palette นะครับที่เป็น shell ตัวนี้ก็ค่านะครับสเตทอยู่ที่ประมาณ86โอเคส่วนสเตทที่เป็นสเตทของตัวงานโครงสร้างนะครับเราสามารถที่ทำการคลิกขวาที่ตัว result ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น define state plot นะครับก็จะเป็น result ที่เราดึงค่ามาอีก1ตัวแล้วก็มาเลือก option ที่เป็นตัว beam นะครับซึ่งตัว beam นะครับผลที่ดูเนี่ยก็จะดูแตกต่างกับตัวงานที่เป็น solid หรือว่า shell แล้วนะครับก็จะมีพวกแรงในแนวแกนนะครับ bending ครับเดี๋ยวนี้ให้เราเลือกเป็นดูทั้ง Excel แล้วก็ตัว bending เลยนะครับรวมกันโอเคส่วนอื่นไหมดูก่อนส่วนนี้นะครับก็ให้เราเลือกเป็น render beam profile ด้วยก็คือให้มัน render ให้เป็นโชว์ขึ้นมาเป็นหน้าตัดเหล็กที่เราออกแบบไว้เลยนะครับโอเคส่วนอื่นนะเดี๋ยวโชว์มินโชว์แม็กด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของตัว Excel แล้วก็ bending จะปักหมุดแล้วก็ลองโชว์ผลก่อนก็ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นผลของงานโครงสร้างก็สังเกตดูนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมหายตัวพอยต์แล้วก็พวกแรงไปก่อนโอเคไปก่อนเนาะจะได้ดูผลที่มันชัดเจนพอยต์ตัวนี้นะครับที่ตัวนี้ก็คลิกขวาเลือก
โหลดก็ high all picture ก็ high all ไปเลยโอเคเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ที่งานโครงสร้างของเราก็จะมีค่าที่เป็นทั้งบวกแล้วก็ลบนะครับบวกก็คือจะเป็น tensile นะครับก็จะเป็น state แรงที่เป็นแรงดึงนะครับส่วนที่เป็นติดลบตัวนี้ก็จะเป็นแรงที่กระทำกับตัวชิ้นงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคอมเพรสนะครับเป็นแรงกดอย่างในเคสนี้นะครับตัวเลขนะครับหรือว่าเฉดสีมันจะกว้างนะครับเราสามารถทำการตัดเฉดสีดูได้นะครับแต่เป็นคลิกที่แถบตัวนี้ครับแล้วก็ปรับตัวแถบสีตัวนี้เราบอกว่าอยากจะดูให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะปรับค่าสีมันแคบลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับด้านบนก็คือ50ด้านล่างอาจจะดูสัก-50ก็จะได้เห็นรีโซลที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าชิ้นงานนะครับที่มันมีเอฟเฟกต์กับแรงที่กระทำก็จะมีฝั่งนี้นะครับที่โกงมาก็จะรับแรงดึงเนาะฝั่งนี้ครับฝั่งด้านนอกส่วนมากก็จะเป็นคอมเพรสนะครับแรงกดโอเคนะครับซึ่งแม็กสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ180ครับ180โอเคตัวนี้ก็จะเป็นAxial นะครับของโครงสร้างส่วนสเตทตัวนี้ก็จะเป็นสเตทของไอตัวเหล็กนะครับเหล็กก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ85ต่อไปมาดูในส่วนตัว displacement นะครับ displacement ก็คือตัวนี้displacement นะครับก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ5มิลนะครับก็คือที่ตำแหน่งนี้โอเคด้านล่างก็นิดหนึ่งนะครับใน2ตัวเพลทที่มันจะยุบลงมาแล้วก็มาดูตัว safety factor นะครับ safety factor นะครับผมตัดค่าสีนิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือด้านล่างก็คือจะเป็น 1.37 นั่นแหละนะครับด้านบนตัวนี้ปรับให้มันแคบนะครับดูสัก50 เท่าพอแบบนี้นะครับจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนโอเคนะครับแต่ว่าในส่วนของ1.3 เท่าตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็น 1.3 เท่าของชิ้นงานตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาถ้าเราดูจากค่าสเตรสนะครับที่มันเกิดขึ้นกับทั้งโครงสร้างแล้วก็ทั้งตัวเชลตัวนี้นะครับเมื่อกี้สเตรสที่มันสูงเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ตัวงานโครงสร้างนะครับงานโครงสร้างตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราพลอตออกมาเป็นค่ารวมแบบนี้นะครับเราอาจจะไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่น้อยที่สุดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากตัวไหนนะครับหรือซึ่งเราสามารถที่จะไปดูค่าเทียบจากสเตทตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็คือสูงสุดแค่ 8.85 เนาะถ้าเทียบกับตัว yield strength ตัวนี้นะครับก็หลายเท่าเหมือนกันนะครับประมาณ4 เท่านะครับแต่ถ้าเรามาดู bending แล้วก็ตัว axial นะครับของงานโครงสร้างนะครับสูงสุดมันจะอยู่ที่ประมาณ180นะครับก็คือประมาณ 1.3-1.4 เท่านั้นนะครับแล้วก็มาเช็คนี้ก็ได้นะว่า safety factor ที่มันโชว์ผลรวมเนี่ยครับมันเป็น safety factor ของชิ้นงานตัวไหนอย่างนี้เราก็รู้ได้นะว่าเป็น safety factor ของงานโครงสร้างเวลาที่เราจะเอาไปแก้ไขหรือว่าเอาแบบเพิ่มเติมครับก็อาจจะต้องไปโฟกัสงานโครงสร้างก่อนเพราะว่างานโครงสร้างเนี่ยมันจะเสียหายก่อนนะครับเพราะว่ามีค่า safety ต่ำกว่าตัว
ผนังที่เป็นตัวเหล็กตัวนี้นะครับเหล็กบางตัวนี้หรือในส่วนของตัว safety factor เนี่ยครับเราสามารถที่ทำการ plot safety factor โดยที่เลือกชิ้นงานแต่ละกลุ่มได้นะครับอย่าง safe body ตัวนี้เราเลือกชิ้นงานที่เป็นเชลนะครับเราก็จะทราบ safety factor ของชิ้นงานที่เป็นเชลอย่างเดียวนะครับอย่างนี้ก็ลิสต์มานะครับชิ้นงานตัวเชลเนี่ยมี safety factor อยู่ที่ประมาณ 2.9 ประมาณ 3ก็ดูแยกออกมาได้เช่นเดียวกันครับโอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการเนาะในการที่จะออกแบบงานแล้วก็มีเป็นงานที่รับโหลดแบบไฮโดรสแตติกนะครับเพรสเชอร์จากของเหลวนะครับที่บรรจุอยู่ในตัวภาชนะของเราตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปทำการออกแบบแล้วก็วิเคราะห์ต่อได้นะครับว่าสิ่งที่เราออกแบบเอาไว้นะครับมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับถ้าใช้งานไม่ได้นะครับส่วนไหนมันจะพังโครงสร้างหรือว่าแผนชีทด้านในนะครับก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีเนาะที่จะเข้าไปช่วยในการสนับสนุนให้เราออกแบบที่มันออพติไมซ์ที่สุดนะครับใช้งานได้แล้วก็ถูกที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นวิดีโอนะครับที่ช่วยให้เราเอาไปประยุกต์ใช้งานจริงได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ